สวัสดีครับพบกันในบทสุดท้ายนะครับบทที่ 8 การใส่ Sound Effect นะฮะก็ในการใส่ Sound Effect นั้นก็คือเสียงที่เราจะต้องใส่เข้าไปให้กับตัวการ์ตูนนะครับเพื่อเพิ่มบรรยากาศและความสมจริงนะครับสิ่งที่เราต้องมีขั้นตอนแรกสิ่งที่เราต้องมีตอนนี้ก็คือว่าตัวละครนะฮะที่ทำการ Animate ทำการเคลื่อนไหวไว้แล้วนะครับเราไปคลิกเข้าไปนะฮะแล้วก็ play ดูนะฮะนี่เป็นตัวละครที่ผมทำการเคลื่อนไหวโดยเป็นตัวเต่าเดินมาแล้วก็ล้มแล้วก็ทำการเคลื่อนไหวให้ปากนะครับโดยทำการ lip sync นะฮะ lip sync ไปด้วยนะฮะจากนั้นก็ตัวที่2ก็คือฉากนะครับฉากที่จะต้องใช้ในการประกอบฉากกับตัวละครนะฮะที่3ก็คือเสียง Sound Effect ต่างๆนะครับซึ่งเสียง Sound Effect นี่จะประกอบด้วยเสียงเน้นอารมณ์ของตัวละครนะฮะเสียงการเคลื่อนไหวและเสียงบรรยากาศต่างๆนะครับซึ่งเราจะใช้ประกอบในตัวอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกเสียงนึงก็คือเสียงภาคนะฮะเอาละครับเมื่อเราได้ครบแล้วก็ขั้นตอนแรกครับเราจะต้องสร้างกรอบพื้นที่ขึ้นมาก่อนนะครับสร้างระยะขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อว่ากรอบนะฮะจากนั้นลากเส้นรูเลอร์ลงมานะฮะแล้วก็กั้นกรอบไว้ปิดไม่เอาสีเนี่ยเอาเฉพาะเส้นนะฮะแล้วก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาอีกสี่เหลี่ยมหนึ่งข้างนอกนะครับเพื่อกันไม่ให้เห็นพื้นที่ข้างนอกนะฮะจากนั้นก็วางลงไปนะครับลบเส้นออกนะฮะเลือกทั้งหมดแล้วก็กดชิปข้างไว้นะครับแล้วก็ลบเส้นออกไปCtrl G กรุ๊ปเข้าด้วยกันนะฮะจากนั้นก็เก็บเส้นรูเลอร์นะฮะเพื่อไม่ให้เคลื่อนย้ายผมจะทำการล็อกไว้นะฮะก็เลือกที่ล็อก Ctrl Alternate L นะฮะล็อกเพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนไหวของกรอบนะฮะสังเกตว่าเราไม่สามารถจับเคลื่อนไหวได้นะฮะจากนั้นยืดกรอบให้มีความยาวนะเพิ่มขึ้นนะฮะกด F5 นะครับตอนนี้ก็เริ่มลงมือนำตัวละครและฉากมาประกอบเข้าด้วยกันนะฮะอย่างตัวอย่างแรกนะฮะแล้วก็จะตั้งชื่อว่าช็อตนะฮะจากนั้นก็นำตัวละครเข้ามานะฮะโดยการสร้างซิมโบลนะฮะในที่นี้ผมเลือกตัวละครนำมาวางนะฮะแล้วก็จะสร้างเป็นซิมโบลใหม่นะฮะก็คือกด F8 ตั้งชื่อว่าช็อตช็อตหนึ่งนะครับซิมโบลประเภทกราฟิกนะฮะเราจะได้ซิมโบลขึ้นมาใหม่อย่างนั้นมันคลิกเข้าไปนะฮะดูการเคลื่อนไหวภายในของตัวละครนะมีการเคลื่อนไหวทั้งหมด88เฟรมเนี่ยแล้วก็ยืดเฟรมให้มีความยาวเท่ากันก็ที่88เฟรมนะฮะกด F5 จากนั้น Insert Layer ขึ้นมา1 Layer แล้วก็นำฉากเข้ามานะครับจาก Library นะฮะดูการเคลื่อนไหวนะฮะให้ตัวละครเดินแล้วก็ล้มลงนะฮะโอเคจากนั้นก็จับเลื่อนมานะฮะ
กด enter นะฮะดูการเคลื่อนไหวภายใน88 เฟรมนะฮะยืดความยาวให้เท่ากันตัวละครเดินมาแล้วก็ล้มลงนะครับแล้วครับขั้นตอนแรกเราก็จะใส่เสียงตัวละครก่อนนะฮะคือเสียงพากย์เสียงบรรยายนะฮะหนึ่งก็เพิ่มเลเยอร์ขึ้นมาก็ตั้งชื่อว่าเสียงพากย์นะฮะเลเยอร์ที่2ก็คือ Sound Effect นะฮะนะครับอาจจะมีมากกว่า1เลเยอร์ก็ได้นะครับ Sound Effect สุดท้ายก็คือดนตรีประกอบนะครับขั้นตอนแรกเราก็จะใส่เสียงพากย์เข้าไปนะฮะโดยคลิกที่เลเยอร์เสียงพากย์นะฮะล็อกเลเยอร์อื่นไว้นะฮะจากนั้นมาที่เสียงพากย์แล้วก็ลากเสียงพากย์เข้ามาเลยครับนะครับลอง enter ดูนะครับจากนั้นก็เลเยอร์ sound effect นะครับในที่นี้ผมจะใส่เสียงนกกระร้องเข้าไปนะครับเป็นเพิ่มบรรยากาศนะฮะครับนกร้องเข้าไปนะฮะรู้สึกว่าจะอยากให้ขยับมานิดนึงนะฮะจับเลื่อนมาเลยนะครับเสียงดังมากไปนะครับไปที่ property นะฮะproperty แล้วก็ edit แล้วก็ปรับเสียงให้เบาลงหน่อยนะฮะโอเคจากนั้นก็เราก็จะปิดเสียงนะฮะกดที่ F7 นะฮะนะครับ insert blank frame นะฮะเพื่อสร้างเพื่อไม่ให้เสียงมีการหมุนวนนะฮะจากนั้นก็จะเพิ่มเลเยอร์ขึ้นมาอีกเลเยอร์หนึ่งนะฮะตั้งชื่อว่า S2 นะฮะย่อมาจาก Sound Effect 2 นะฮะผมจะใส่เสียงลมเข้าไปนะครับเพื่อเพิ่มบรรยากาศนะครับครับจากนั้นผมจะเพิ่มเสียงการเคลื่อนไหวของตัวละครนะครับก็คือเสียงเดินของเต่านะฮะตั้งชื่อว่า S3 นะฮะจากนั้นก็เริ่มลงมือใส่เสียงลงไปนะฮะจังหวะแรกก็จะวางลงในจังหวะของที่เท้าสัมผัสพื้นนะฮะจากนั้นก็ insert keyframe นะฮะแล้วก็เลือกเสียงเดินรองเท้านะฮะเข้ามานะจังหวะที่2 1 2นะฮะจังหวะที่เท้าสัมผัสพื้นนะฮะset keyframe นะฮะแล้วก็เท้าสัมผัสพื้นนี่คือจังหวะที่เท้าสัมผัสพื้นเช่นกันนะฮะ F6 นะฮะสลับนะครับใช้คีย์เฟรมนะฮะนี่ก็เช่นกันนะตัวละครจะล้มลงจังหวะนี้นะฮะก็จะใส่เสียงกระแทกเข้าไปนะฮะ
จังหวะที่ล้มลงนะเลื่อนลงก็จะใส่เสียงเน้นอารมณ์นะฮะตั้งชื่อ S4 S4 นะครับแล้วก็ใส่เสียงต่อยเข้าไปนะครับแล้วครับจากนั้นก็จะทำการสุดท้ายก็ใส่เสียงดนตรีประกอบนะครับเพื่อเพิ่มบรรยากาศให้คลึกคลื้นนิดนึงนะฮะชื่อว่าเพลงประกอบเนี่ยโอเคครับจากนั้นก็ลากเข้ามากด Enter ฮะเสียงดนตรีจะดังเป็นนิดนึงนะฮะสังเกตว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงของตัวละครเลยนะฮะแล้วก็ปรับลงที่ปกตินะฮะนะครับกด F5 ยืดความยาวนะฮะอย่าว่าซิมโบลได้เริ่มใหม่นะฮะสามารถแก้ไขได้ก็คือดับเบิลคลิกเข้าไปในตัวซิมโบลนะฮะจากนั้นก็ยืดความยาวให้กับเลเยอร์นะฮะ F5 เลเยอร์นี้ก็เหมือนกันนะครับ F5 นะครับถ้าเราต้องการซูมนะก็สามารถคลิกแล้วก็ Create Motion Tween นะฮะก็ซูมได้เลยนะครับหรือว่าแผนซ้ายแผนขวาก็ได้นะครับจังหวะนี้ผมจะให้กระแทกแล้วก็เหมือนกับว่าแผ่นดินสะเทือนนิดนึงนะครับ F6 นะฮะแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงตัวละครจะร่วมเหมือนกันแผ่นดินสะเทือนนะฮะลองกด Ctrl Enter ดูนะฮะลองขยายดูนะนะครับจบขั้นตอนการใส่ Sound Effect นะครับสวัสดีครับ